ดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับในช่วงวันหยุดบาสและติ๊ก2 หนุ่มเพื่อนรักได้วางแผนที่จะขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้นัดแนะกับอ้นซึ่งเป็นรุ่นพี่ของติ๊กเพื่อขอพักอาศัยที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ำวันนั้นอยู่ๆบาสก็มาหาติ๊กที่บ้านและชวนให้ออกเดินทางกันตอนนี้เลยเพื่อที่วันพรุ่งนี้จะได้มีเวลาเที่ยวกันทั้งวันติ๊กรู้สึกกังวลอยู่ไม่น้อยเพราะแม้ว่าพวกเขาจะเคยเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์กันอยู่หลายครั้งแต่วันนี้เขากลับไม่อยากไปและดูเหมือนฝนก็กำลังจะตกอีกด้วยเขากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นแต่บาสก็บอกติ๊กว่าไม่ต้องกลัวเขานั้นชำนาญทางติ๊กชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบตกลงและขอตัวไปเก็บข้าวของซึ่งในระหว่างนั้นติ๊กก็ได้โทรไปหารุ่นพี่ของตนเพื่อบอกว่าพวกเขานั้นกำลังจะออกเดินทางกันในคืนนี้แต่ปลายสายก็ไม่มีเสียงตอบรับสักพักติ๊กก็ต้องชะงักไปเมื่อได้ยินเสียงแหบพร่าตอบกลับมาซึ่งมันไม่ใช่เสียงของโอนรุ่นพี่ของติ๊กอย่ามาเลยนะลูกมันมืดแล้วแม่ของพี่อ้นเหรอครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพวกผมชินทางแล้วยังไงก็ฝากบอกพี่อ้นด้วยนะครับเมื่อติ๊กพูดจบปลายสายก็ไม่ได้พูดอะไรอีกก่อนจะกดตัดสายไปพวกเขาได้ออกเดินทางกันในเวลา1 ทุ่มทั้งคู่นั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันไปตามถนนโดยที่ติ๊กเป็นคนซ้อนซึ่งระหว่างทางก็พูดคุยกันเกี่ยวกับสถานที่ที่พวกเขาจะไปเที่ยวกันในวันพรุ่งนี้เมื่อเดินทางมาได้สักพักบาสก็ได้เอ่ยปากบอกกับติ๊กว่าคราวนี้เขาจะลองไปอีกทางเพราะบาสจำได้ว่ามันมีซอยที่ตัดผ่านหมู่บ้านไม่ต้องอ้อมเข้าไปในเมืองและจะทำให้ถึงบ้านของโอนได้เร็วขึ้นซึ่งติ๊กก็เห็นด้วยเพราะฝนก็ทำท่าจะตกแล้วบาสหักรถเลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วเร่งเครื่องให้เร็วขึ้นเสาไฟที่ตั้งห่างกันอยู่เป็นระยะคอยส่องสว่างพอให้เห็นทางในยามค่ำคืนติ๊กมองสองฝั่งซ้ายขวาที่เป็นทุ่งนากว้างไร้บ้านผู้คนสายฝนที่เริ่มโปรยลงมานั้นทำให้บรรยากาศโดยรอบเย็นลงจนเขาขนลุกไปทั้งตัวเส้นทางที่ขี่ผ่านเริ่มครุขระเป็นหลุมเป็นบ่อแสงไฟที่เคยให้ความสว่างอยู่ตลอดทางตอนนี้มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถของพวกเขาเท่านั้นอยู่ๆสายตาของติ๊กก็เหลือบไปเห็นร่างของหญิงวัยกลางคนยืนอยู่ริมถนนที่สำคัญเท้าของเธอนั้นไม่ติดพื้นติ๊กตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกหญิงคนนั้นค่อยๆลอยตามรถของพวกเขามาตลอดทางด้วยความหวาดกลัวติ๊กจึงรีบหันหน้าหนีไปทางอื่นโดยที่บาสก็เร่งเครื่องเร็วขึ้นทำให้ติ๊กรู้ได้ทันทีว่าเพื่อนของเขาก็เห็นเช่นเดียวกันเมื่อผ่านมาได้ระยะหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ได้หายไปไอ้บาสมึงเห็นเหมือนกูใช่ไหมมึงอย่าเพิ่งพูดออกไปจากตรงนี้ให้ได้ก่อนค่อยคุยกันพวกเขารู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่คนทั้งคู่ไม่ได้พูดคุยอะไรอีกมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถที่ดังท่ามกลางความเงียบตลอดทั้งทางสายฝนที่โปรยลงมาอยู่ไม่ขาดทำให้บรรยากาศรอบตัวนั้นวังเวงเป็นอย่างมากจนความหวาดกลัวของทั้งคู่เพิ่มมากขึ้นอยู่ๆพวกเขาก็สังเกตเห็น
แสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ไกลๆกำลังขี่สวนทางมาทันทีที่รถสวนกันติ๊กก็เห็นเป็นชายวัยรุ่น2 คนหันหน้ามายิ้มให้กับพวกเขาและขี่ผ่านไปทั้งคู่รู้สึกใจชื้นขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อเห็นว่ามีคนอื่นอยู่บนถนนด้วยทำให้บรรยากาศระหว่างทางผ่อนคลายลงในขณะนั้นเองพวกเขาก็เห็นแสงไฟจากมอเตอร์ไซค์อีกครั้งและเมื่อแสงไฟนั้นเข้ามาใกล้ทั้งคู่ก็ต้องตกใจแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะสิ่งที่เห็นนั้นคือวัยรุ่น2 คนซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่เห็นก่อนหน้านี้กำลังหันหน้ามายิ้มให้กับพวกเขาเช่นเดิมด้วยความกลัวทำให้บาสเร่งเครื่องเร็วขึ้นยิ่งกว่าเดิมสายฝนที่ตกลงมาก็กระหน่ำแรงขึ้นทำให้เริ่มมองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้าในขณะที่ทั้งคู่กำลังหวาดกลัวอยู่นานก็มีแสงของมอเตอร์ไซค์ส่องมาจากทางด้านหลังติ๊กรู้สึกกลัวมากเขาไม่กล้าแม้จะหันไปมองแสงไฟนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆก่อนจะขึ้นมาขนาบข้างกับรถของพวกเขาทั้งคู่ถึงกับช็อกเมื่อเห็นวัยรุ่น2 คนแต่คราวนี้พวกเขามาในสภาพเลือดโชกไปทั้งตัวโดยคนขี่นั้นหัวกะโหลกยุบผิดรูปจนลูกตาหลุดออกมาจากเบ้าส่วนคนซ้อนท้ายก็คอหักพับกำลังฉีกยิ้มมาให้พวกเขาจะไปไหนกันพวกเขาหวาดกลัวกันจนถึงขีดสุดจนรถเกือบจะเสียหลักบาสเร่งเครื่องอย่างไม่คิดชีวิตจนทั้งคู่หลุดพ้นออกมาได้เมื่อหันกลับไปมองมันก็ได้หายไปแล้วบาสได้ตัดสินใจจอดแวะพักที่ศาลาไม้ริมทางเพราะฝนตกหนักจนไม่สามารถขี่ต่อไปได้ทั้งคู่นั่งหน้าซีดตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวติ๊กที่เห็นว่าเพื่อนขี่รถมาไกลแล้วจึงได้ถามขึ้นมึงไหวไหมวะเดี๋ยวฝนซาแล้วกูขับแทนให้ก็ได้นะไม่เป็นไรกูไหวเมื่อไหร่เราจะถึงวะกูว่าทางมันไม่ไกลขนาดนี้นะติ๊กหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูและพบว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วซึ่งใช้เวลานานกว่าปกติทั้งที่บาสก็ขี่รถเร็วอยู่ไม่น้อยทั้งคู่หยุดพักอยู่นานพอสมควรเพื่อรอให้ฝนซาซึ่งระหว่างนั้นติ๊กก็สังเกตเห็นว่ามีพวงมาลัยเก่าๆห้อยอยู่เต็มศาลาอีกทั้งยังมีกระถางธูปและเครื่องเส้นไหว้ทำให้พวกเขารู้สึกใจคอไม่ดีจึงได้ชวนกันออกเดินทางต่อเมื่อขี่มาได้สักพักก็เริ่มมีเสาไฟฟ้าคอยให้ความสว่างและเห็นบ้านของผู้คนที่ตั้งอยู่ไม่ไกลนักจนในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงบ้านของโอนติ๊กมองเข้าไปด้านในบ้านที่มืดสนิทก่อนจะรีบกดโทรหาโอนและบอกว่าพวกเขามาถึงกันแล้วรอได้ไม่นานไฟในบ้านก็ติดขึ้นพร้อมกับโอนที่เดินออกมาก่อนเขาจะเอ่ยปากถามรุ่นน้องทั้งสองว่าทำไมมากันเอาป่านนี้ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรมากนักเนื่องจากความเหนื่อยล้าทั้งจากการเดินทางและจากเรื่องคนหัวลุกที่เพิ่งได้เจอมาอ้นได้บอกให้พวกเขาเข้าไปพักในบ้านกันก่อนพอรุ่งเช้าบาสและติ๊กก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนให้อ้นฟังซึ่งอ้นก็มีท่าทีตกใจไม่น้อยและได้ถามกับติ๊กว่าก่อนจะมาที่นี่ทำไมไม่โทรมาหาเขาก่อนจะได้บอกให้มาอีกทางผมโทรหาแล้วนะแต่แม่พี่เป็นคนรับแกไม่ได้บอกพี่เหรอแม่กูจะรับได้ยังไงแม่กูนอนไม่ได้สติอยู่โรงพยาบาลมาหลายอาทิตย์แล้วติ๊กแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินอ้นจึงพาพวกเขามาที่โรงพยาบาลทันทีที่มาถึงก็พบกับร่างอันผอมแห้ง
ที่สวมเครื่องช่วยหายใจนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงไม่ได้สติติ๊กกับบาสที่เห็นแบบนั้นก็แทบเข่าสุดผู้หญิงที่เขาเห็นอยู่ริมถนนนั้นก็คือแม่ของอ้นนั่นเองอ้นตกใจเป็นอย่างมากก่อนจะเล่าถึงเหตุการณ์อุบัติเหตุทางรถยนต์ของผู้เป็นแม่ให้ทั้งคู่ฟังว่าแม่ของเขานั้นชนกับรถมอเตอร์ไซค์ก่อนจะเสียหลักพลิกคว่ำตกลงข้างทางส่วนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นั้นคือวัยรุ่นชาย2 คนที่ถูกชนตายคาที่และถนนที่เกิดอุบัติเหตุนั้นก็คือเส้นที่พวกเขาผ่านมาเมื่อคืนเมื่อได้ยินดังนั้นทั้งคู่ก็ยกมือไหว้แม่ของอ้นติ๊กคิดว่าท่านคงอยากจะมาเตือนพวกเขาและที่ปรากฏกายให้เห็นก็คงเพราะความเป็นห่วงนั่นเองหลังจากอยู่เที่ยวกันเสร็จบาสก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์กลับมาทางเดิมเขาเลือกที่จะกลับในตอนกลางวันจึงไม่ได้มีความกลัวอะไรมากซึ่งในระหว่างทางติ๊กก็พยายามมองหาศาลาที่พวกเขาเคยแวะเข้าไปหลบฝนแต่ก็ไม่พบหลายเดือนผ่านไปติ๊กก็ได้ข่าวว่าแม่ของอ้นได้เสียชีวิตแล้วส่วนถนนเส้นนั้นก็ยังมีเรื่องเล่าจากผู้ที่ผ่านไปมาว่าเห็นวิญญาณของวัยรุ่น2 คนคอยวนเวียนหลอกหลอนผู้คนอยู่ทุกค่ำคืนก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องทางลัดผ่านผีหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ